ฝน DIY นะคะค่ะวันนี้นะคะฝนจะพาเพื่อนๆมาแต่งหน้าไปมหาลัยกันค่ะมาดูกันเลยค่ะค่ะขั้นตอนแรกนะคะฝนก็จะลงตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะจะช่วยให้เครื่องสำอางนะคะติดทนนานด้วยค่ะค่ะเมื่อเซรั่มน้ำตกของเรานะคะเข้าไปซึมไปในผิวแล้วนะคะเมื่อลงกันแดดเสร็จแล้วนะคะก็มาลงรองพื้นค่ะค่ะเมื่อฝนลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะมันก็จะมาทาลิปตัวนี้ค่ะจากนั้นนะคะฝนก็จะใช้ซิปตัวซิปนะคะแตะลงไปที่แก้ม